หลายคนสงสัยครับว่าโลโก้ของเรา3 แท่งนี่คืออะไร มันคือเป้าหมายของเรานะครับดูแลครอบครัวคนพิการส่งเสริมงานวิสาหกิจพิชิตความยากจนไม่ต้องคิดเป็นอื่นครับถ้าท่านเห็นด้วยกับเราสนับสนุนกันนะครับพรรคเปลี่ยนอนาคตถึงเวลาเปลี่ยนอนาคตครับ